เนื่องจากว่าครูเป็นนักวิทยาศาสตร์รักฟิสิกส์เราท้าให้ครูประดิษฐ์เครื่องยิงฟรีคิกที่โลกจดจ รูเบร์โตคาร์ลอสครับ ำจำได้ไหมครับโรเบร์โตคาร์ลอส จริงเหรอครับพี่ นี่คือ 24 โวลต์เต็มกำลังกำลังใกล้ๆกัน อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะครับหัวใจสำคัญของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าต้องไม่ย่อท้อและต้องทดลองไปเรื่อยๆครับนี่คือการโมดิฟายแบบเฉพาะหน้าจริงๆ ถูกต้องครับ โอ้สวย ชน ท่านผู้การครับโดยเฉพาะพี่โตกับหอยน่าจะเคยเห็น พี่โตก็หอยก็ได้นะคะ ไม่เคารพกันแล้ว ไม่เป็นไร คือกัน ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้รัก ไม่เคารพกันแล้ว ผมสับสนเล็กน้อย ผมควรจะเรียกว่าพี่หอยกับโตผมไปเรียกพี่ พี่โหพี่โตกับหอย ผมขอโทษพี่ด้วย ไม่เป็นไร หน้าเขาคล้ายกันซะด้วย ผมไปที่หนึ่ง หน้ามันละไม้ไง หน้ามันละไม้กัน คือผมคิดว่าพวกเรารักกีฬาฟุตบอลเคยเห็นไหมครับ เครื่องยิงลูกบอล อ่า ที่ยิงแล้วฟู่ฟู่ฟู่ อ่า แพงมากครับ หลักแสนเลยครับ ครับ รายการท้าทายครูฝูครับ เนื่องจากว่าครูเป็นนักวิทยาศาสตร์รักฟิสิกส์เราท้าให้ครูประดิษฐ์เครื่องยิงลูกบอลเพื่อทำภารกิจครับ เรามีงบตั้งต้นให้คุณครูประมาณ 15,000 บาท และนี่คือโจทย์ที่เราท้าทายครูฝูครับ งานวันแรกเนี่ยจะเป็นเน้นไปที่การคำนวณความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ออกแบบร่างแบบ พร้อมกับหาอุปกรณ์ที่เราพอจะหาได้ในท้องตลาดก่อนนะครับ นี่ครูกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ออกแบบกลไกเหรอครับ ใช่ครับ พอเราออกแบบเราก็จะต้องคิดว่าต้องมีอะไรบ้าง ใช่ แล้วก็ไปหามาตามสิ่งที่เราออกแบบ ตามที่ท้องตลาดมีด้วยครับ อ๋อใช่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 โอ้นี่ครูทำเองเลยนะ ครับผม ตัดเองเชื่อมเองเลยพ่นด้วย นี่คือระบบส่งกำลังนะครับท่านผู้การครับมันต้องส่งกำลังแรงพอสมควรครับ เพราะว่าลูกบอลเนี่ยสิ่งที่เราท้าทายอยู่ไกลไป 30 เมตรครับ นี่คือการหมุนครั้งแรกของมันนะครับเนี่ย อ๋อ นี่คือฐานยึดนะครับ ไอตัวส่งบอลก็คือไอตัวล้อยางนี่ใช่ไหมค ตั รั ว บ ล้อใช่ครับ อ่านี่ครูกำลังทำอะไรอยู่ครับ กำลังปรับสมดุลให้ล้อมีความสมดุลมากขึ้นครับ อ๋อ เพราะเดิมเป็นล้อรถเข็นไม่สามารถ อ๋อโอเค เหวี่ยงเร็วได้ครับ คือมันจะต้องสมดุล สูงมาก มันไม่งั้นทิศทางมันจะไม่ตรงนะครับ แล้วเครื่องที่ครูกดคืออะไรครับ อันนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ครับ อ๋อโอ้หมุนแรงเลยนะครับ โอ้ โอ้แรงมาก ที่หมุนแรงยิ่งเร็ว อ๋อเราดูว่าเขาแรงได้ขนาดไหนถูกไหมครับ เพราะว่าเราตั้งใจเป้าหมายว่าต้องได้ 30 เมตรครับ ใช่ครับ มันต้องมีแรงส่งสูงมาก นี่คือ 24 โวลต์เต็มกำลังครั้งแรกครับที่ปล่อยให้มันรันโดยที่ไม่จับ เรามาดูใกล้ๆกัน คุณพระ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่ผมปล่อยให้มันรันเต็มสปีด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือล้อนี้แตกนะครับ โดยไม่มีการกระแทกใดๆ แสดงว่ามันหมุนเร็วเกินที่ล้อนี้จะถูกออกแบบมาให้ใช้งานแบบนั้นนะครับ ครูครับ พอครูรู้แบบนี้ครูคิดอะไรต่อครับ เดิมเนี่ยผมห่วงแต่เรื่องความสมดุล ครับ เพราะว่าเมื่อหมุนเร็วๆเนี่ยมันจะสั่น ครับ แต่ตอนนี้แก้ปัญหาความสมดุลได้แล้ว กลายเป็นความแข็งแรงเป็นปัญหา ครับ ดังนั้นผมก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้มัน ต้อง ครับ สมดุลด้วยแล้วตัวยางต้องรับแรงที่หมุนได้มากพอ ใช่ ด้ว ค ย รับแรงเหวี่ยงสูงมากครับ แล้วครูจะทำอย่างไรครับ ไปชมกันต่อครับ โอ้โหครูเพิ่มความทนทานครูเอาเหล็กไปล็อกไว้เหรอครับครู ใช่ครับ ล็อกรอบล้อเลยครับ อ๋อ แล้วก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ โอ้โหนี่คือทดลองจริง เจ็บแบบแฮปปี้ครับ ลงทุนด้วยตัวเอง โอ้นี่ยิงเริ่มแม่นแต่ยังไม่ไกลนะครูนะ ใช่ครับ ยังไม่ไกลเอาละครับ ทดสอบยิงนี่คือทดสอบครั้งที่ 3 นะครับ เป้าหมายคือต้องได้ 30 เมตรนะครับ เจ๋งว่ะ อุ๊ยผมว่าได้ไกลหน้านี้นะ เฮ้ย เดิมล้อของเราเป็นล้อยางตันนะครับ เมื่อเราหมุนเร็วๆเนี่ยตัวล้อเองนะครับรับแรงเหวี่ยงไม่ไหว จึงจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นยางชนิดใหม่ที่เป็นยางเติมลม ยางตัวนี้ดูแข็งแรงมากนะครับครู ใช่ครับ อ๋อยางมีลม เฮ้ย โอ้ ใส่โค้งด้วย ผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นใครฮะ ภรรยาครับ อ๋อ ผม ภรรยา
เฮ้ย เจ๋งว่ะ อุ้ยครูผมว่านี่เกิน 30 เมตรแล้ว เมื่อครูมั่นใจครับ เราก็ให้ครูนำอุปกรณ์ไปเซตอัพที่สถานที่ท้าทายครับ เพื่อเข้าสู่ภารกิจ ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจของเราครับ ทีมงานมาช่วยคุณครูขนอุปกรณ์นะครับ ที่นี่คือสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ ตอนนี้เป็นการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ และตรงนี้จะเป็นสนามที่เราท้าทายภารกิจครูฝูครับ ทีมงานวัดระยะที่ 30 เมตรครับท่านผู้การครับ 30 เมตรครับ เราจะท้าอะไรครูฝูดีครับ ที่ระยะ 30 เมตร ชนคาน เนี่ยอยู่กันมานานไง รู้ทางเราหมด จะใช่หรือเปล่า ตรงเป๊ะเลยนะครูไปดูกันว่าใช่ไหมครับ ดันถูกอีกเหรอไม่เอาสิ โอเค เดี๋ยวเอาขาหลังลง ตรงนี้คือองศาใช่ไหมครับครู ใช่ครับ นี่ให้ครูทดสอบก่อนครับ ตอนนี้ครูยังไม่รู้ว่าเราโจทย์เราท้าอะไรครูครับ เครื่องนี้มันควบคุมอะไรได้บ้างครับครู สามารถควบคุมความเร็วซ้ายขวาได้ครับ อ๋อให้ซ้ายให้ขวาได้ด้วย ใช่ครับ ถ้าซ้ายขวาไม่เท่ากันมันจะโค้ง ใช่ครับ ตะไคร้ มาเจอกับโจทย์ของเราค่ะครู ได้ครับ โจทย์แรกที่เราจะท้าทายครูก็คือ จะให้ครูเนี่ยยิงฟุตบอลไปชนคานค่ะ ชนอะไรนะครับ ชนคานค่ะ เอาโกไหมครับ ไม่เอา เอาขาน ขอเป็นคานค่ะ โอเค ได้ครับ โอเค ได้ครับ คิดว่าเราเครื่องที่เราเตรียมมานี่ทำได้ไหมคะ ออกแบบมาสำหรับโก แต่ว่าคานเดี๋ยวลองดูครับ อย่างนี้ครับ มันไกลด้วย 30 เมตรอ่ะโกเนี่ยกว้างครับ แต่ว่าคานเนี่ยมันเล็กครับ ให้โอกาสครูฝู3 ครั้งครับ ยิงไปปรับไปครับ โดนครั้งเดียวถือว่าทำภารกิจผ่าน ครูครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์มันยากขนาดไหนครับ ยากมากๆครับผม เนื่องจากว่านี่เป็นรุ่นทดลอง เราอยู่กับเขาได้ไม่นาน ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยยังไม่รู้ใจกันมากนัก แต่ครูต้องปรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใช่ครับ โอกาส 3 ครั้งนะครับ ครับ ชนคานนะครับ ครั้งที่ 1 ครับ ไปแล้ว อุ้ย ใกล้อยู่นะ ตกก่อนน่ะ หิวมาก นิดเดียว ใกล้มากครับ โอ้ย ครูครับพี่ซุปมีคำถามว่า ครับ จริงๆครูอยากยังไงต่อครับถ้าปรับเนี่ย ต้องเพิ่มความเร็วทั้ง 2 ล้อ ให้มันแรงขึ้น ให้แรงขึ้น ให้แรงขึ้นแล้ว ใช่ครับ แล้วน่าจะมีโอกาสโดนคาน ใช่ครับ ลองดูครับครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 ครับ ไปแล้ว โอ้ยเลย โอ้คราวนี้มันโด่งดีเลยครับ แต่ปรากฏว่าแรงไปครับครู ครับ ข้ามคานไปเลย ข้ามคานครับ ครั้งแรกเกือบโดน ครั้งที่ 2 แรงไป ใช่ ครั้งที่ 3 ยังไงดีครับ ต้องปรับลงมาอีกนิดนึงครับ ปรับเรื่องขององศาหรือแรงครับครู ทั้ง 2 อย่างเลยค ทั้ รับ ง 2 อย่างเลย ความเร็วและองศาครับ จะเป็นอย่างไรครับ ทีมงานครับ โอกาสครั้งที่ 3 ครับ ครั้งที่ 3 พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห เออ โอ้โห จังๆครับ เด้งกลับมาด้วย ภารกิจนี้ ยิงชนคานผ่านครับท่านผู้การครับ นี่คือโจทย์อุ่นเครื่อง เพื่อให้รู้จักกับเครื่องนี้ครับ จริง ๆ แล้วทีมงานเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากลูกยิงฟรีคิกของนักเตะคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานเลยครับ ถ้าพูดถึงยิงฟรีคิกที่โลกจดจำผมถามโตกับพี่หอยนะครับ เนื่องจากว่ารักกีฬาฟุตบอล นึกถึงฟรีคิกของใครครับ โลกจดจำครับ โรนัลโด ใครนะครับ โรนัลโด โรนัลโดโตครับช่วยพี่หน่อยเถอะ โรเบโต คาร์ลอสครับ จำได้ไหมครับโรเบโตคาร์ลอส จริงเหรอครับนี่ คือจริง ๆ แล้วโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งครับ เขา ที่มีกำแพง แล้วเขา อ๋อแล้วเตะ ใช้ แล้วเขาเรียกว่า อ่ เขาเรียกว่า โค้งกำแพง
ถ้าเกิด บานาน่าชูต เขาเรียกว่าลูกยิงเป็นกล้วยเลยเพราะ รู มั ป นแบบ บานาน่าชูตครับ อืม เพียงแต่ว่าเครื่องนี้เขาอาจจะยังทำไม่เหมือนโรเบโตคาร์ลอสแต่เราท้าโจทย์เดียวกันครับ โอ้ ยิงข้ามอุปสรรคคือกำแพงให้โดนเป้าหมายครับทีมงานครับ ถามจริง มาเลยครับ ถามจริงเหรอโอ้มันจะอ้อมอย่างนี้เลย คือผมจะบอกว่าโจทย์เนี่ยยากกว่าคาร์ลอสครับ เพราะว่าคาร์ลอสเนี่ยถ้าเข้าโกคือเข้าโกครับ แต่ของเราครับ ข้ามกำแพงแล้วต้องโดนเป้าครับ โอ้นี่โหดอันนี้โหดมาก เราให้โอกาสครูฝูเหมือนเดิม 3 ครั้งครับครั้งที่ 1 ครับ มันโค้งครับ อุ้ยชนเสาครับ ให้นึกภาพว่าถ้าเท้าซ้ายเตะซ้ายก้อยนะครับ มันจะโค้งแบบนี้ครับ แต่คาร์ลอสเขาโค้งกว่าเราครับ เนี่ยนิดเดียวครับ นิ ช ด น เดี เสา ยว ครับ โอกาสเหลืออก2 ครั้งครับ ครับ โอกาสเหลืออก2 ครั้ง ความยากอย่างที่ครูบอกแล้วนะครับ เครื่องยังไม่เสถียรนัก ครูพยายามปรับนะครับ ให้มันเข้าหน่อยใช่ไหมครับ ใช่ครับ เข้าหน่อยต้องทำยังไงครับครู ต้องเพิ่มความเร็วล้อขวาให้เพิ่มนิ ใช่ ดห ใช่ น่อย ถ้าเพิ่มล้อขวามันจะเข้าซ้าย ใช่ถูกต้องครับ เข้าซ้ายนะครับ มันจะเข้าซ้ายนะครับ โอกาสครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 ไปแล้ว อุ้ย ไกลมาก มันตกก่อนไหมครู ตกก่อนครับ โอ้พอมันไม่สมดุลกัน โอ้ยมันตกก่อนนิดนึงอะครับ โอกาสครั้งต่อไปครับ โอกาสครั้งที่ 3 เชื่อว่าครูเห็นแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ ใช่ครับ ทีมงานครับ ครั้งที่ 3 ครับ โอ้สวย ชน อุ้ย เข้าโกเข้า3 เหลี่ยมด้วยครับแบบนี้โกรับไม่ได้ครับแบบนี้โกรับยากมากครับ อันนี้ให้คนเตะเขายากมากนะ ท่านกรรมการครับ 3 ครั้งยังไม่ได้ เราพบว่าปัญหาอุปสรรคเฉพาะหน้าเนี่ยก็คือเครื่องยังไม่มั่นคงเสถียรนักเนี่ยหัวใจสำคัญของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าต้องไม่ย่อท้อ ครับ และต้องทดลองไปเรื่อยๆครับเราเลยคุยกับครูฝูว่าครูครับไปเรื่อยๆ ดูว่าจะได้หรือไม่ ซึ่งครูฝูบอกว่าจะทำจนได้ครับ และนี่คือความมุ่งมั่นของครูฝูครับ ชมกันครับครั้งที่ 4 ครับมันโค้งแล้วนะครับ ให้นึกภาพว่าเป็นเท้าซ้ายเตะซ้ายก้อยนะครับ นี่ครั้งที่ 16 ครับ ยังไม่ได้ครับทำไปปรับไปครับครูฝูวันนั้นครับ ครั้งที่ 42 ครับ ออกข้างครับ ครั้งที่ 95 ครับ นะครับ โอ้โหอันนี้เบาไปแล้วครับ เบาไปแล้วครับ ครั้งที่ 134 ครับ ยังไม่ได้ครับ 155 ครับ ยังไม่ได้ครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับครูครับ เนื่องจากเราทดลองเยอะมากจนเครื่องมีการร้อนครับ ครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังเนี่ยซึ่งทำจากยางก็เลยชำรุดครับ ละลาย ละลายแล้วก็อ่อนจนขาดเลยครับ ครูต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใช่ครับ ใส่สายยางเข้าไป ใช่ครับ นี่คือการโมดิฟายแบบเฉพาะหน้าจริง ถูกต้องครับ ๆ ครั้งที่ 183 ครับ ไปต่อครับครูครับ เอาโดนจนได้ครับ ตกพื้นก่อนครับ แล้วก็แทกเป้า มันแรงพอครับ โดนเป้าหมายจังๆครับ ถือว่าได้ ในการทดลองครั้งที่ 183โอ้ครูฝูและสิ่งประดิษฐ์ของครูฝูทำได้สำเร็จครับ โอ้โห100ครูครับนี่คือหัวใจของวิทยาศาสตร์เลย ใช่ครับ ตรงนี้บอกอะไรเราครับครูและบอกอะไรกับเด็กๆที่ชมอยู่ครับ เมื่อเราเจอปัญหาก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราจะต้องพยายามสังเกตว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็แก้ไปเรื่อยไม่ยอมแพ้ครับ ปัญหาคือส่วนหนึ่ง ครับ ของความสำเร็จ ใช่ครับ ถ้าเรารู้ว่าคืออะไรและแก้ได้ ความสำเร็จก็จะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่ครูฝูพิสูจน์ให้เราเห็นครับ ครับขอบคุณครับ พี่ครับรบกวนที่กลางเวทีครับ ครับ ท่านผู้การครับผมเชื่อว่าตอนต้นรายการกับตอนนี้เรามีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ฟิสิกส์ง่ายขึ้น
เมื่อมีคนอธิบายแบบง่ายๆ และมีความสนุกท่านเลยรู้จักกับครูฝูทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ขอบคุณครูฝูที่มาซูเปอร์100นะครับ ครับ ผมรู้สึกว่าวิธีการสอนของครูสำคัญมากต่อเด็กๆ เพราะว่ามันจะสร้าง first impression เกี่ยวกับวิชานั้นๆ ถ้ามันยากถ้ามันไกลตัวเขาก็รู้สึกไม่อยากเรียน แต่ผมว่ามันเป็นศิลปะนะในการสอนเด็ก ครับ ให้ชอบ สอนให้เขามีความรู้เรื่องหนึงนะแต่สอนให้เขาชอบสอนให้เขารักด้วยเนี่ยมันต้องใช้ศิลปะมาก ครับ แล้วรู้สึกว่าดีใจที่เราเห็นครูรุ่นใหม่ๆ เข้าใจตรงนี้แล้วผมว่าเด็กๆน่าจะมีความสุขแล้วก็รักฟิสิกส์ไปด้วยครับผมขอบคุณที่มาซูเปอร์100นะครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้การครับความฝันที่พาครูฝูมาซูเปอร์100นะครับคือครูอยากได้อุปกรณ์เพื่อไปสร้างสิ่งประดิษฐ์ สอนฟิสิกส์เล่นๆให้กับผู้คนได้เข้าใจโลกของวิทยาศาสตร์ครับทั้ง3ท่านครับ นักเรียน พร้อมไหม พร้อมค่ะ ครับ ถ้าพร้อมแล้วพวกเรา3 คนให้ ผ่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครูครับพี่ฟลุ๊กบอกเล่าเรื่องราวความรักที่ครูมีต่อวิทยาศาสตร์ มีต่อฟิสิกส์และการแบ่งปันความรู้ของครูให้กับคนทั้งประเทศ ครับ ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านชื่นชมในครูมากนะครับ King Power เชื่อในพลังของคนไทย และพลังความเป็นไปได้ ครูคือพลังของวิทยาศาสตร์ในบ้านเราครับ King Power ยินดีมาก และเตรียมสิ่งนี้ให้กับครูฝูครับรบกวนให้ไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า 49 ครับครูครับ ทีมงานครับพี่ซุปขอความฝันให้ครูฝูจาก King Power ครับ ครูฝูครับ หันมามองได้แล้วครับ ทั้งหมดนี้ของครูครับครูครับ อธิบายได้ไหมครับว่าตรงเนี้ยจะนำไปสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ฟิสิกส์เล่นๆอย่างไรได้บ้างครับ มันคืออะไรบ้างครับครู เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่จะช่วยให้ผมสามารถที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะนำเสนอฟิสิกส์ได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้น บางทีเราก็มีไอเดียแต่ว่าเราติดที่อุปกรณ์เราไม่มี แล้วก็ไม่สามารถที่จะพรีเซนต์ออกไปได้ครับ บางครั้งเรารู้แล้วว่าจะทำอย่างไร ใช่ครับ แต่เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พร้อมงั้นตรงเนี้ยเมื่อมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนั่นหมายความว่าโลกทาง TikTok ฟิสิกส์เล่นๆเนี่ยแฟนๆของครูจะได้เห็นฟิสิกส์ง่ายๆสนุกๆผ่านช่องทางนี้เพิ่มเติมมากขึ้น ใช่ครับ และนี่คือความฝันที่มอบให้ครู ครับ จาก King Power นะครับรวมมูลค่า 40,000 บาทจาก King Power ครับ ขอบคุณครับ อยากให้ครูสื่อสารถึงเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่าฟิสิกส์น่าสนใจอย่างไรทำไมเราจึงควรรู้เรื่องนี้ครับ พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ ครับ นักเรียนผมเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมีความฝันที่จะเรียนต่อคณะนู้นคณะนี้นะครับ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็จะต้องเจอกับวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะหรือวิชาต่างๆ ดังนั้นถ้าเราได้ฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะช่วยเปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะไปสู่ความฝันได้ดีขึ้นครับ และนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยครูฝูฟิสิกส์เล่นๆของเราครับขอบคุณมากครับที่มารายการครับคุณครูครับขอบคุณมากครับครูเขียนไหวไหมครับขอบคุณนะครับครูครับขอบคุณครับท่านผู้การครับผมอยากประชาสัมพันธ์งาน Super Art Charity ของเราเป็นการวาดภาพประมูลเพื่อการกุศลจากพี่ๆซูเปอร์100น้องๆซูเปอร์10นะครับท่านผู้ชมนะครับช่วยกันนะครับถ้าเราอยากจะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสในการศึกษานะครับอาจจะเป็นการประมูลงานหรือบริจาคโดยตรงก็ได้ ซึ่งงานที่จัด3วันนี้ไม่ใช่แค่นิทรรศการภาพนะครับจะมีงานการกุศลเยอะเลยครับวาดรูปเหมือนจะมีการเล่นเกม มีโชว์บนเวทีจากพี่ๆซูเปอร์10ซูเปอร์100นะครับพี่บินรูบิกจะไปโชว์ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีแสดงความสามารถสแต็กมีร้องเพลงต่างๆ จัดขึ้นที่ Noble Play เพลินจิตนะครับ20 21 22ตุลาคมพบกันนะครับท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลครับ